แล้วนี่ครับเปิดละครจระเข้ดูนะดูครับล้วงเข้าไปเลยรู้สึกยังไงครับอุ่นๆยังมีพิจารหาด้วยว่าโอ้โหโดนจะได้มองแล้วอย่าได้มองอายมันเลยครับโดนจะออก